และดังนั้นพื้นฐานวิถีชีวิตดังกล่าวจึงเป็นจิตวิญญาณแห่งความได้ว่าเป็นเอกลักษณ์และเป็นมรดกของชาติไว้ชั่วลูกชั่วหลานของเราสืบต่อไปประสบความเจริญยิ่งขึ้นไปขอเปิดงานตั้งแต่บัดนี้ครับขอบคุณครับศรีศิลาชนะเลิศทูบีนัมเบอร์วันไอดอลและนางสาวขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติลำดับที่3ที่หวังเลือกปกป้องผืนแผ่นดินไทยและวันนี้เชิญท่านได้ออกมากระทำอาถรรพ์และออกมาเผชิญหน้ากับหม่อมฉันเถิดแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นชาติไทยเขียนไทยคำร้องไห้คงอยู่คู่แผ่นดินพระแสงย้าวฝันฟ้าตวัดวับอรินดับทาทองคชสิงห์นเรศวรเจ้าแผ่นดินถิ่นแดนไทยสงครามคชเราเป็นผู้รู้เราเป็นจะเป็นผู้รู้เราสู้เลยเหลือ50 เมตรสุดท้ายลุงสุริยะ